Oh, vela, velho. What the fuck? ในสถานีรถไฟฟ้าแห่งหนึ่งของญี่ปุ่นคืนนี้มีผู้โดยสารเหลือเพียงไม่กี่คนเท่านั้นชายเจ้าของคลิปนี้ได้ถ่ายวิดีโอของผู้หญิงที่นั่งข้างหน้าของเขาเพราะเห็นว่าผู้หญิงคนนี้ทำตัวแปลกๆแต่เมื่อฝ่ายหญิงเห็นว่าเขากำลังถ่ายวิดีโอของเธออยู่จึงได้จ้องมองกลับมาด้วยมารยาทเขาจึงต้องรีบวางมือถือลงแต่พอเงยหน้าขึ้นมาอีกครั้งกลับเห็นว่าหญิงสาวคนดังกล่าวได้หายไปแล้วซึ่งเขาเองก็ไม่ได้ก้มหน้านานขนาดนั้นจะลุกไปไหนก็ต้องเห็นกันบ้างแต่เสี้ยววินาทีต่อมาถึงได้เห็นว่ามีใครบางคนมานั่งอยู่ที่ข้างๆตัวเขาก่อนจะพบว่าเป็นผู้หญิงคนเมื่อครู่แต่ทว่าใบหน้าของเธอนั้นกลับดูน่ากลัวและทำให้เขาต้องขนลุกเพราะเธอนั้นมีแผลเป็นบนใบหน้าค่อนข้างเวอะเขาถึงได้รู้ว่าสิ่งที่ตนเองได้พบเจอนั้นไม่น่าจะใช่คนแบบที่เขาคิดแล้วผมเคยไปญี่ปุ่นและต้องขึ้นรถไฟฟ้าในตอนดึกๆก็พบว่าไม่ค่อยมีคนแบบนี้เหมือนกันนะครับนี่คือผับเก่าแก่มากที่สุดในอังกฤษอายุของมันมากกว่า 1,000 ปีเลยทีเดียวที่นี่ขึ้นชื่อในเรื่องของผีเด็กและผีของบาทหลวงในห้องใต้ดินทั้งหมดจะมาค้างคืนกันที่นี่ซึ่งกระจายค่าเช่าขออนุญาตกันเรียบร้อยเจ๊ผู้หญิงคนนี้คือเจ้าของผับเธอได้ออกมาบอกรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับผับของเธอให้เหล่าชายหนุ่มฟังและมีกฎข้อห้ามบางอย่างที่ห้ามฝ่าฝืนด้วยจนเมื่อเวลาผ่านไปหนึ่งในสมาชิกก็เห็นอะไรบางอย่างจนต้องอุทานเพราะกล้องในมุมหนึ่งได้พบว่ากล่องบนโต๊ะตัวหนึ่งมันขยับเองได้ตามมาด้วยเสียงบางอย่างดังมาจากบริเวณด้านหน้าที่พวกเขาอยู่ What's the story about, like the priests and stuff? They'd hide in the priest holes that we've got above the fireplace in the other room. Just look underneath and look up. There's actually a priest hole halfway up. Wait there, so they used to hide in that. This is upstairs. That's behind the. Oh my god! behind the Bro! I just saw something. The fuck was that? Jamie! What the fuck? อย่างไรก็ตามใครคนหนึ่งก็เสนอให้เล่นผีถ้วยแก้วเผื่อว่าวิญญาณที่นี่มีอะไรอยากจะเซตโดยระหว่างที่กำลังสื่อสารกันอยู่นั้นชายคนนี้ก็รู้สึกว่าด้านหลังของเขาตอนนี้มันแสบๆร้อนๆกลัวว่าจะโดนแมลงสัตว์กัดต่อยเมื่อถอดเสื้อออกมาให้เพื่อนๆช่วยดูก็พบรอยขีดข่วนอยู่ด้านหลังซึ่งทุกคนก็งงว่ามันมาได้ยังไงหรือว่าอาจจะเป็นฝีมือของพูดผีปีศาจที่อยู่ที่นี่และไม่พอใจกับการมาของพวกเขา Theory, that's basically like warming up the board. Is there anybody there? Is there anybody there? What does that mean? You okay? Oh my god. Bro. Talk to us. What's good? Yo, bro. Bro, can we go? Can we go home? What? Bro, why have you got a scratch mark on your back? หนุ่มอินเดียคราวงามรู้มาว่าถนนเส้นนี้ผีดุมากเขาจึงอยากที่จะลองมาพิสูจน์ดูซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบเที่ยงคืนแล้วแม้ว่ามันจะดูน่ากลัวเนื่องจากถนนค่อนข้างเปลี่ยวและไม่มีรถสวนมาเลยแต่เขาก็เชื่อว่ามันเหมาะสำหรับการทำแบบนี้กว่า10 นาทีผ่านไปณจุดหนึ่งเขาก็เริ่มมองเห็นบางอย่างเบื้องหน้าที่เริ่มปรากฏตัวออกมาให้เห็นแล้ว
เนื่องจากมีหญิงชุดแดงยืนนิ่งอยู่ตรงข้างทาง So guys पहुंच चुके हैं लोकेशन पर कैमरे पे अपने अज्जू भाई है आज गाइस एक सुनसान रोड विजिट करने के लिए आए हैं भाई रोकना मत गाड़ी बिल्कुल भाई बिल्कुल नहीं रोकने वाला मैं गाड़ी रोके ना ตลอดเวลาที่พวกเขาขับรถไปเรื่อยๆหญิงชุดแดงก็มักจะโผล่ตัวออกมาให้เห็นเสมอ จนในช่วงสุดท้ายที่ผีชุดแดงมาดักหน้ารถพร้อมกับทำท่าโบกมือเหมือนจะขอติดรถไปด้วยแต่คราวนี้เขาทนกับความหลอนไม่ไหวจึงรีบเร่งความเร็วเพื่อออกไปจากถนนเส้นนี้ให้ไวที่สุดนอนอยู่บ้านแต่แรกก็ดีอยู่แล้วนะครับ भाई इसने बोला शमशान जाना है मुझे हाँ शमशान जाना है भाई फास्ट निकलो भाई सामने है तो उड़ा देना भाई คลิปนี้ถูกถ่ายเอาไว้ตั้งแต่ปีคศ 2006 หรือเมื่อประมาณเกือบ 20 ปีก่อน โดยเป็นคู่หูคู่หนึ่งที่พวกเขาได้เข้าไปสำรวจในป่าลึกในช่วงเวลากลางดึกระหว่างนั้นเองที่ทั้งสองได้เจอกับตัวอะไรบางอย่างที่กำลังนั่งอยู่ในความมืดด้วยความสงสัยจึงได้ซูมกล้องเข้าไปดูใกล้ๆก่อนที่จะเริ่มเห็นรูปร่างของสิ่งนั้นชัดเจนมากขึ้น ขณะเดียวกันสิ่งดังกล่าวก็ได้หันขวับมามองที่ทั้งสองทำให้เห็นว่าดวงตาของมันนั้นสู้แสงในความมืดพวกเขาจึงวิ่งหนีสุดชีวิตและเล่าว่าคืนนั้นมันไล่ตามพวกเขาอยู่เกือบ10 นาทีเลยทีเดียวในสถานที่แห่งหนึ่งทีมงานได้ทราบมาว่าเคยมีกลุ่มลัทธิแปลกๆเข้ามาทำพิธีกรรมซึ่งอุปกรณ์การทำพิธีกรรมของคนเหล่านั้นส่วนใหญ่ก็จะมีตุ๊กตาเด็กทารกซึ่งก็สามารถพบได้ในหลายต่อหลายจุดของพื้นที่แห่งนี้ Ritual? O que é? É ritual. Nossa, velho. Vamos entrar. Ó, no chão. É o ó. mesmo desenho. É o mesmo desenho, mano. Dá pra passar aí? Será que dá pra passar, mano? É quando é puro que não dá pra passar. A gente vindo aqui, mano, ó. Tem. Agora ele vindo aqui, mano. O André tá ficando ruim já, cara. แต่มันก็มีอยู่ห้องหนึ่งที่มีการวางตุ๊กตาเอาไว้ตรงบริเวณกลางลานของดาว5 แฉกอีกทั้งยังมีเทียนที่ติดไฟวางไว้อยู่รอบๆเหล่าทีมงานคิดว่าก่อนหน้านี้คงมีคนเข้ามาทำพิธีกรรมแล้วและอาจจะเพิ่งจากไปได้ไม่นานพวกเขาจึงได้ใช้เครื่องมือตรวจสอบซึ่งเครื่องดังกล่าวมันก็ส่งสัญญาณดังออกมาเหมือนว่าสิ่งที่พวกเขาคิดอยู่จะเป็นจริง Olha isso, mano. Nossa, velho. Mano, já, sem chegar perto dela, já tá acusando já. Nossa, olha isso aí. Ó, você vai longe dela, ele fica querendo acusar até o final, ó. ช่วงหนึ่งที่ชายกลุ่มนี้ได้ออกไปสำรวจตัวบ้านเมื่อกลับมาที่ตุ๊กตาอีกครั้งพวกเขาก็พบว่ามันมีลักษณะท่าทางที่เปลี่ยนไปแล้วก็เกิดเรื่องขึ้นกับชายคนนี้ที่เขาได้เข้าไปมองดูใกล้ๆและถูกบางสิ่งที่มองไม่เห็นผลักให้เข้าไปหาตุ๊กตาตัวนั้นหนุ่มคนนี้ตกใจมากตอนแรกก็คิดว่าเพื่อนแกล้งแต่หันไปแล้วก็ถึงกับใจหายเพราะไม่มีใครอยู่ที่ด้านหลังของเขาเลยจึงได้ขอตัวกลับบ้านในทันทีไม่พูดไม่จา Eu tava aqui, ó. Aí vocês entraram no banheiro, eu mirei pra cá e fui pra lá. Ô, mano, eu não lembro, velho. Mano, ela tava desse jeito. Marquinhos, tava desse jeito. Não, acho que ela tava sentada. Ô, a vela, velho. Sai daí. Ô, que foi, mano? กุฏิชาตังเป็นสิ่งมีชีวิตคล้ายกับกลอบลิน
ที่เป็นความเชื่อตามศาสนาฮินดูเซอร์ย่าได้ยินมาว่าในบ้านหลังนี้เองอาจจะมีสิ่งนี้อาศัยอยู่เขาจึงจะลองมาพิสูจน์ดูด้วยตนเองย่างเท้าเข้ามาได้เพียงไม่นานเซอร์ย่าก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังไปทั่วบ้านทำเอาหลอนจนอยากจะกลับตอนนี้เลยต่อมาก็มีเสียงประหลาดดังขึ้นรอบๆตัวอีกครั้งทั้งที่มองหาเท่าไหร่ก็ไม่เห็นอะไรเลย Oh my god. എൻ്റെ ദൈവമേ ആ വീഡിയോ കാണാത്ത ആരെങ്കിലും ഉണ്ടെന്നുണ്ടെങ്കിൽ കണ്ടിട്ട് ഈ വീഡിയോ കാണുക അപ്പോഴേ ഞങ്ങൾക്ക് ഞാൻ പറയാ หลังจากอยู่สำรวจที่นี่มาเกือบ10 นาทีในที่สุดก็ได้เห็นเข้ากับรูปร่างสีดำที่อาจจะเป็นกุฏิชาตังเหมือนกำลังเดินขึ้นบันไดไปกำลังส่งเสียงแบบเดียวกับที่เขาเพิ่งได้ยินเมื่อเดินขึ้นไปบนบันไดก็ยืนนิ่งแล้วมองลงมาที่เขาถึงแม้ว่าจะกลัวหนักมากแต่ก็ต้องฝืนใจวิ่งขึ้นไปดูทว่าสิ่งที่เขาพบกลับมีเพียงความว่างเปล่าก็เท่านั้น Oh my god. Oh, എൻ്റെ ദൈവമേ. Oh my god. Oh my god. Hello. Oh my god. കുട്ടിച്ചേട്ടനാ അതെ. Oh my god. Oh my god. Oh my god.หลังจากที่หนุ่มญี่ปุ่นคนนี้ได้รับการติดต่อจากพ่อและแม่ว่าให้รีบมาหาที่บ้านโดยด่วนยังไม่ทันคุยสาเหตุกันแน่ชัดแต่เขาก็ต้องรีบออกเดินทางมาในทันทีและเมื่อมาถึงหน้าบ้านกลับพบว่ามันถูกล็อกและเหมือนว่าจะไม่มีใครอยู่เลยด้วยซ้ำเขาเริ่มกังวลว่าอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นกับท่านทั้งสองเขามองหาทางเข้าและลอดผ่านหน้าต่างบานหนึ่งแต่เมื่อเข้ามาด้านในก็ต้องแปลกใจเพราะข้าวของในบ้านตอนนี้ดูเละเทะไปหมดเขาตะโกนหาพ่อแม่ไปทั่วบ้านแต่เสียงที่ตอบกลับมาก็มีเพียงความเงียบทั้งที่ทีวีในบ้านก็ยังคงเปิดอยู่หรือว่าพ่อแม่ของเขาจะเพิ่งออกไปจนเข้ามาในห้องหนึ่งชายหนุ่มก็ถึงกับพังงะเมื่อเจอใครบางคนอยู่ในห้องแต่ก็โล่งใจขึ้นเมื่อเห็นว่าใครคนนั้นคือแม่ของเขาซึ่งกำลังนั่งอยู่เงียบๆและในมือก็มีมีดดูเหมือนว่าเธอจะไม่ค่อยได้สติก่อนจะหันมาคุยกับเขาและคำพูดของเธอก็ดูแปลกๆจนทำให้เขาสะดุ้งตกใจกลัวมากและต้องวิ่งหนีออกมาจากบ้านในทันทีお母さんซึ่งระหว่างที่กำลังหนีนั้นกล้องของเขาก็ได้จับภาพของใครบางคนที่ได้เดินออกมาจากห้องด้วยเหมือนว่าสิ่งนี้พยายามจะยื่นแขนออกมาเรียกชายหนุ่มเอาไว้พอดูจากลักษณะใบหน้าแล้วก็พบว่าใครคนนั้นมีหน้าตาที่ประหลาดจนน่าตกใจดวงตาและปากของเขากลวงโบและเขาก็ไม่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรอีกเลยว่าสิ่งที่พบเจอมาทั้งหมดนี้มันคืออะไรกันแน่คุณผู้ชมคิดว่ายังไงกันบ้างครับนี่ก็เป็นวันที่ 6 แล้วที่ชายคนนี้ได้อาศัยอยู่บนเทือกเขาเชสตาเพื่อตามหาสิ่งเหนือธรรมชาติที่ชาวบ้านนั้นร่ำลือกันโดยก่อนหน้านี้เพียง1 วันที่เขาได้เจอกับตัวประหลาดลักษณะท่าทางคล้ายมนุษย์ได้คลานออกมาจากถ้ำแห่งหนึ่งเขาจึงกลับมาที่ถ้ำแห่งนั้นอีกครั้งเพื่อหาคำตอบว่ามันคืออะไรกันแน่ Okay, so what you're hearing now is the body cam sound recorded as I was entering the cave and walking around the cave. Oh, shit.
Jesus. Holy shit, yeah, dude. I don't know if this is picking up any of this, but this is fucking massive. สิ่งที่เขาพอจะมีก็คือ iPhone ในการถ่ายวิดีโอซึ่งเจ้าตัวก็แจ้งไว้ก่อนแล้วว่าการถ่ายครั้งนั้นเขาไม่ได้เปิดเสียงการบันทึกวิดีโอจนเมื่อเดินลึกเข้ามาถึงตรงนี้ก็ได้มีเสียงกรีดร้องดังลั่นทั้งที่ในบริเวณนี้ไม่มีใครอยู่เลยรวมไปถึงว่าเขาเองก็ไม่ได้เปิดโหมดการบันทึกเสียงแล้วทำไมมันถึงบันทึกเสียงเหล่านี้ได้และทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้นเขาเองก็ไม่มีคำตอบให้เหมือนกัน This is the footage from the iPhone, which was muted while I was recording with the body cam. Now listen to what was recorded on... หมู่บ้านอายุกว่า100 ปีแห่งนี้มักจะเกิดเหตุร้ายขึ้นบ่อยๆชาวบ้านจึงเชื่อกันว่าที่นี่มีอาถรรพ์และพากันย้ายหนีออกไปจนหมู่บ้านร้างวันนี้อาร์เมอร์ได้ลงพื้นที่ระหว่างนั้นก็เจอกับสิ่งแปลกๆหลายอย่างที่มันทำให้เขาสงสัยยังไงชอบกลต่อมาก็ได้มีผู้หญิงชุดดำคนหนึ่งปรากฏตัวอยู่ต่อหน้าและเดินหายไปในเพียงเวลาไม่กี่วินาทีพอวิ่งตามไปดูก็ไม่พบใคร وش العظام يا ابوي في ناس هنا يجون ياكلون عظام وش سالفتهم شوف حتى ذي بسم الله الرحمن الرحيم شوف وش ذا الحق بسم الله الرحمن بسم الله بسم الله شوف العين بص เป็นแบบนี้อยู่ 2-3 รอบจนสุดท้ายเขาก็หาเธอไม่พบอีกเลยพอออกมาจากหมู่บ้านนั้นแล้วเขาก็ได้ข้อมูลมาจากชาวบ้านในเมืองใกล้เคียงว่าบางทีผู้หญิงที่เขาเจออาจจะเป็นวิญญาณอาถรรพ์แบบเดียวกับที่ชาวบ้านเคยพบเห็นและเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องร้ายๆในหมู่บ้าน بسم الله الرحمن الرحيم شوف هناك لك ورا هذه تعال بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ